ี้ครับมาเทสเป็นกีตาร์คาราบาวนะครับตัวนี้เป็นซิกเนเจอร์ของท่านพี่เล็กคาราบาวนะครับชื่อรุ่นเล็กโพลเลอร์เนี่ยก็ทรงอยู่เหมือนกิบสันเอ็กโพลเลอร์แล้วก็สเปคมี1วอลลุ่มนะครับวอลลุ่มตัวเดียวแล้ว2ทำบัคกิ้งตามปกติแต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยสวิตช์3ทางเนี่ยตัวกลางเนี่ยปกติแล้วเนี่ยกีตาร์ตัวกลางเนี่ยเป็นการใช้2ทำบัคกิ้งผสมกันอันนี้ก็เหมือนกันเป็น2ทำบัคกิ้งแต่ว่าจะต่อให้เอาออฟเฟดไว้เหมือนพวกแกลลี่มัวร์นะซาวมันจะหลบๆไปคล้ายๆว่าเนินๆขึ้นจมูกเหมือนพวกดักเหมือนเสียงเป็ดดักโทนอะไรที่เขาเรียกกันสมมุติทำบัคกิ้งตัวหลังครับพอใช้แกลกลางเสียงจะรู้สึกว่ามันเหมือนวนๆเหมือนมันติดมองๆๆอะไรสักอย่างสักอย่างก็เดี๋ยวคราวนี้ลองเซตปิกอัพทีละตัวเริ่มจากฮัมบักกิ้งตัวหลังก่อนนะก็มันแก๊กผสมนะครับก็สองทำผสมกันให้มันก็จะเอาเฟดไปแล้วก็เป็นฮาร์ปกิ้งที่ตัวเล็กนะครับ